วัสดีค่ะคลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาหล่อแฮงเกอร์โมนะคะหรือที่เรียกว่าบัคเกิลนะคะเอาไว้ติดเคสมือถือห้อยของน่ารักตามต้องการนะคะอันนี้แม่ค้าทำเป็นรูปแตงโมแล้วก็รูปส้มนะคะทำง่ายๆเลยไปชมกันเลยค่ะอุปกรณ์นะคะก็มีแม่พิมพ์ค่ะ H02 ค่ะ หัวใจแล้วก็วงกลมค่ะ UV Resin Crystal Clear Fast ค่ะ เครื่องอบ LED นะคะ UV LED แม่ค้าใช้15 วัตต์ค่ะสีเรซินแบบใสค่ะแผ่นรองซิลิโคนนะคะเอาไว้รองกันเปื้อนค่ะแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำใบไม้ได้ด้วยแล้วก็ถ้วยซิลิโคนค่ะทิชชู่เปียกนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์ทางการแพทย์ค่ะเอาไว้เช็ดอุปกรณ์ค่ะปืนยิงแก๊สค่ะและปากกาสีอะคริลิกนะคะยูนิพอสกาค่ะสีดำเอามาทำเมล็ดแตงโมนะคะอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ค่ะมาเริ่มกันเลยผสมสีกันก่อนค่ะก็บีบ UV Resin ลงไปเลยนะคะตัวนี้เราจะใช้สีแดงเนาะแล้วก็สีเขียวปิดฝาให้สนิทนะคะเขย่าค่ะสีเรซินใส่นิดเดียวนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าใส่เยอะนะมันจะทำให้ไม่แห้งได้นะคะใส่นิดเดียวค่ะใส่นิดเดียวสีก็สดแล้วผสมให้เข้ากันค่ะก่อนจะเปลี่ยนไปผสมสีอื่นนะคะลูกค้าต้องเอาผ้านะคะชุบแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เช็ดอุปกรณ์ก่อนค่ะเพราะถ้าเราไม่เช็ดนะคะสีมันจะปนกันทำให้เกิดสีเน่าๆอะค่ะอันนี้ถ้ารู้สึกว่าเขียวอ่อนไปนะคะก็เพิ่มได้อีกนิดนึงค่ะเมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะลูกค้าจะเห็นว่ามีฟองอากาศนะคะสามารถที่จะใช้ปืนยิงแก๊สนะคะลนด้านหน้าได้นะ UV Resin สูตรของที่ร้านนะคะสามารถใช้ได้ค่ะหลังจากนั้นก็เทลงไปเลยค่ะด้านล่างเราจะให้มีสีเขียวๆใช่ไหมคะคล้ายเปลือกแตงโมใช่ไหมคะก็ใช้อุปกรณ์หยดลงไปตามตำแหน่งสีแดงต่อค่ะ แ
อบค่ะฟองอากาศก็ลนค่ะถ้าฟองอากาศอยู่ลึกนะคะเขี่ยขึ้นมานะลูกค้าเขี่ยขึ้นมาให้มาอยู่ด้านหน้าค่ะนี่จะได้แตกง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะคะก็อบค่ะอันนี้แม่ค้าจะอบประมาณ2 นาทีนะคะแตะดูนะคะแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบและลื่นมากๆเลยแปลว่าแห้งสนิทแล้วหลังจากนั้นก็มาทำรูปส้มกันนะคะใส่ UV ลงไปสีส้มใสค่ะผสมให้เข้ากันค่ะเกิดฟองนะคะก็ด้านหน้าค่ะลนด้านหน้านะคะอย่าลนเพลินจนเผาถ้วยซิลิโคนนะคะจากนั้นก็เทค่ะจากนั้นก็อบนะคะลืมไปเรามาแกะตัวนี้ออกก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรามาทำเมล็ดเนาะจะได้ไม่เสียเวลาค่ะเราจะทำเมล็ดนะคะก็ใช้ปากกานะคะสีอะคริลิกค่ะแต้มลงไปนะคะทำเมล็ดรอแห้งสักแป๊บหนึ่งค่ะเวลาแล้วนะคะก็แกะกันเลยค่ะก่อนแกะก็ตรวจสอบโดยการแตะก่อนนะคะถ้าเรียบลื่นแล้วก็แปลว่าแห้งสนิทถ้ายังเหนียวอยู่อบต่อนะคะถ้าอบนานมากแล้วยังไม่แห้งนะคะก็แปลว่าใส่สีเยอะหรือว่า UV resin อาจมีปัญหาเนาะแต่ถ้าใช้ของทางร้านนี่นะคะแล้วใส่สีตามสัดส่วนที่แม่ค้าบอกนะยังไงก็เนี่ยค่ะ2 นาทีแห้งลื่นมากแกะออกมาเลยเรียบร้อยแล้ว
นี้มาทำใบส้มกันค่ะจะใช้ UV เรซินที่ผสมสีเขียวแล้วนะคะทำเป็นรูปใบไม้นะคะบนแผ่นซิลิโคนเป็นแผ่นรองซิลิโคนเนี่ยค่ะได้เลยจะเอากี่ใบสมมติแม่ค้าจะเอา2 ใบจากนั้นก็อบค่ะครบ2 นาทีแล้วนะคะก็มาแกะค่ะได้ใบส้ม2 ใบแล้วง่ายๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาชิ้นส่วนนี้นะคะใส่เข้าไปในช่องค่ะส้มก็เหมือนกันนะคะลูกค้าจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะหรือนอนแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่แม่ค้าจะเอานอนเพราะว่าแม่ค้าจะติดใบไว้ด้านบนทีนี้ขอเติมแบบจุดๆให้ผลส้มหน่อยค่ะแล้วก็ใช้ UV เรซินนะคะเคลือบด้านหน้างานนะคะมันจะออกมานูนสวยเลยค่ะลูกค้าลูกค้าก็เกลี่ยให้เขาไปติดบริเวณชิ้นส่วนชิ้นนี้ด้วยนะคะเวลาอบออกมามันก็จะได้แน่นแข็งแรงติดกันค่ะUV เรซินที่ร้านนะคะไม่ข้นเหนียวจนทำงานยากนะคะตัวอย่างที่แม่ค้าทำคลิปให้ดูเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆเลยจากนั้นเราก็จะเอาใบนะคะไปติดตามตำแหน่งที่เราต้องการติด2 ใบเลยพอติด2 ใบแล้วมันไม่ค่อยสวยอะลูกค้าแม่ค้าขอเอาออก1 ใบนะคะมันดูเยอะไปอะออก1 ใบใบเดียวดีกว่าสวยกว่าเรียบร้อยแล้วก็อบนะคะ2 นาทีนะครบเวลาแล้วค่ะแตะดูเรียบลื่นแล้วทีนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงพอจะเคลือบด้านหลังด้วยก็ได้นะคะเคลือบด้านหลังก็ได้นะคะแต่อันนี้แม่ค้าไม่เคลือบนะเพราะว่าแม่ค้าลองดึงแล้วมันแข็งแรงค่ะ
นี้เราก็มีบัคเกิลน่ารักเอาไปติดห้อยโทรศัพท์แล้วนะ สามารถทำเป็นรูปแบบอื่นๆได้ด้วยนะคะ